ใครๆก็รู้ว่าคอร์รัปชันเป็นสิ่งไม่ดี แต่เคยคิดหรือไม่ว่าพวกเราทุกคนก็คือส่วนหนึ่งของมัน ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งไหมล่ะคะตัวเองนะครับก็ไม่น่าจะใช่ในฐานะอย่างเราประชาชนคนธรรมดาไม่มีความสามารถที่จะเป็นคอร์รัปชันอะไรได้ก็อาจจะมีบ้างนิดนึงค่ะจริงๆแล้วก้อยเชื่อว่าในชีวิตประจำวันทุกคนก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆคิดว่ามีบ้างครับไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นก็ได้ผมเคยทำนะผมว่าหลายคนก็น่าจะเคยประสบการณ์คอร์รัปชันทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการคอร์รัปชันอย่างปฏิเสธไม่ได้รู้สึกว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของคอร์รัปชันแหละบางเรื่องเรามองว่าเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่ามันก็คือการโกงในรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยขึ้นชื่อว่าโกงมันก็คือโกงอะครับก็เพิ่งมาคิดได้เหมือนกันว่าแบบจริงๆการที่เราแบบเอาคอมเอาอะไรเงี้ยของบริษัทมาทำอะไรเงี้ยเราก็โกงเขาเนาะหรือบางทีเราอาจจะเห็นแต่เราไม่พูดมันก็กลายเป็นว่าเราก็คือส่วนหนึ่งแล้วคือเราอาจจะไม่ใช่คนที่ทำแต่ก็มีส่วนรู้มีส่วนเห็นแล้วก็จริงๆแล้วเราอาจจะแก้ไขได้แต่เราอาจไม่ได้ลงไปทำอย่างเช่นเมื่อนานมาแล้วค่ะเป็นการเข้าไปนำเสนองานนะคะเพื่อให้ได้ทำงานเนี้ยซึ่งมีมูลค่าในระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็มีคู่แข่งเยอะมากสุดท้ายก็มีวิธีลัดโดยการให้ something บางอย่างเพื่อแลกกับเราได้งานนี้มาปัจจัยที่ทำให้ภาคเอกชนเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยมีอยู่แค่3อย่างครับเรื่องแรกก็คือว่าอยากได้รับความสะดวกเช่นอยากไปติดต่อขอใบอนุญาตได้เร็วๆนะครับก็มีการให้สินบนหรือใต้โต๊ะปัจจัยที่2ก็คือว่าต้องการซื้อความผิดให้เป็นถูกปัจจัยที่3ซึ่งโดยมูลค่าแล้วเนี่ยเป็นปัจจัยที่มากกว่า2อันแรกคือต้องการซื้องานหรือซื้อโอกาสทางด้านธุรกิจนั่นเองจริงๆแล้วหลักๆก็คือ3ปัจจัยนี้นะครับแต่ว่าเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยหลายๆบริษัทก็มองว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับเป็นค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจนอกจากตัวเราเองระบบที่มันสามารถปิดช่องโหว่ได้ก่อนที่จะมีคนมาตรวจเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นมันก็น่าจะแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยคือถ้าเราเปรียบคอร์รัปชันเหมือนโจรนะครับวิธีง่ายๆที่จะป้องกันโจรคนนี้ไม่ให้เข้าบ้านเราต้องสร้างรั้วให้แข็งแรงนะครับชั้นแรกก็คือว่าบริษัทหรือองค์กรเอกชนต้องดูเรื่องความเสี่ยงว่าตัวเองอาจจะมีความเสี่ยงเกี่ยวเรื่องคอร์รัปชันอะไรบ้างความเสี่ยงเกี่ยวเรื่องการซื้อความสะดวกซื้อความผิดหรือซื้องานรั้วชั้นที่2คือการสร้างมาตรการที่เข้มแข็งเพื่อลดความเสี่ยงเหล่านี้รั้วชั้นที่3คือการประกาศนโยบายที่ชัดเจนเพื่อไม่ให้พนักงานเนี่ยไปทำผิดรั้วชั้นที่4มีการเตรียมบุคลากรมีการอบรมบุคคลภายในองค์กรให้มีความพร้อมมีความเข้าใจว่าอะไรควรทำไม่ควรทำรั้วชั้นที่5คือการสื่อสารให้ทุกคนภายในและภายนอกองค์กรมีความเข้าใจว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่ทำไม่ได้แล้วชั้นที่6จะต้องมีช่องทางการแจ้งเบาะแสที่สะดวกและเข้าถึงง่ายและชั้นที่7บริษัทเนี่ยจะต้องดูแลเรื่องระบบหรือรั้วเนี่ยอย่างสม่ำเสมอถ้ามีกระบวนการอะไรบางอย่างมาช่วยสนับสนุนหรือช่วยตรวจสอบตรงนี้ได้พัดรู้สึกว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากคือปัญหาคอร์รัปชันในบ้านเรานะครับเราต้องเข้าใจว่าเรารอภาครัฐแก้อย่างเดียวไม่ได้ภาครัฐก็อาจจะติดขัดเรื่องการเปลี่ยนแปลงแก้ไขกฎหมายนะครับหรืออาจจะมีขั้นตอนต่างๆที่ซับซ้อนสิ่งที่ภาคเอกชนทำได้คือเราต้องสร้างเวทีให้คนที่มีความมุ่งมั่นเรื่องความโปร่งใสเนี่ยมารวมตัวกันเพื่อช่วยกันแก้ปัญหาอันนี้ก็เป็นบทบาทสำคัญของ CAC ก็คือว่าในภาคเอกชน CAC เราสร้างเวทีนะครับโดยการที่ช่วยสร้างระบบเรื่องความโปร่งใสเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชันให้บริษัทเอกชนที่มีความมุ่งมั่นเข้ามาร่วมการที่ภาคเอกชนเนี่ยมาช่วยกันรวมตัวกันแล้วต่อต้านเรื่องคอร์รัปชันเป็นการช่วยลดปัญหาได้ดีที่สุดวิธีหนึ่งภาครัฐหรือผู้รับเขาจะเรียกยังไงเนี่ยถ้าคนให้ไม่ให้เรื่องสมการคอร์รัปชันก็จะมีขึ้นไม่ได้ถ้าทุกคนคิดว่าการคอร์รัปชันเป็นเรื่องปกติใครๆก็ทำกันมันก็จะกลายเป็นเรื่องปกติจริงๆซึ่งณวันหนึ่งที่เราเป็นคนคอร์รัปชันเรารับได้เรามองว่ามันปกติแต่ถ้าณวันหนึ่งที่เราเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากการคอร์รัปชันวันนั้นเราจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะเราก็คือหนึ่งในคนที่ทำให้มันเป็นเรื่องปกติ